私は子供愛ひです私はアイリンです私はマギですสวัสดีค่ะพบกับเราในช่องขนมไอทีค่ะนุกอิลิน หนูมักกี้วันนี้เราจะมาประดิษฐ์ของตกแต่งบ้านกันนะคะ ไปเริ่มติดตามชมกันเลย เ
นะคะสำหรับปลาของพวกเรา เอาไว้ตกแต่งบ้านเก๋ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเชียร์สเกตเต้ไว้พบกันใหม่นะคะ